ความจำก็ยังติดไปในภพชาติต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมองเนี่ยสมองเป็นผู้จำเนี่ยตายไปเนี่ยสมองก็ไม่ได้ติดไปด้วยคือจะเห็นว่าความเข้าใจของคนทั้งหลายกับความเป็นจริงอ่ะก็คือบางทีก็คลาดเคลื่อนกัน ทีนี้ถ้าเปรียบเหมือนกับคอมพิวเตอร์สมองก็คือฮาร์ดแวร์ส่วนจิตก็คือเป็นนามธรรมเป็นผู้สั่งการเป็นตัวซอฟต์แวร์ส่วนว่าฮาร์ดแวร์คืออะไรซอฟต์แวร์คืออะไรก็ไอ้ผู้ที่สนใจก็ค่อยไปศึกษาอีกทีหนึ่งคือถ้าเอาคร่าวๆนะคืออันนี้เป็นความสงสัยของบางท่านของอ่าคนทั่วไปว่าคิดกับจิตใจเนี่ยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันไหมซึ่งก็มีการแยกออกว่าส่วนสมองเนี่ยเหมือนกับฮาร์ดแวร์ซึ่งสามารถที่เรียกว่าสัมผัสได้คือคือสัมผัสได้เป็นอย่างไรก็คือมันมันมีรูปร่างมันมีรูปร่างก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์มีลักษณะเป็นโครงร่างสามารถมองเห็นด้วยตาและสัมผัสได้เกิดถึงแม้นสมองอยู่ในกะโหลกศีรษะก็จริงแต่ว่ามันก็ยังสามารถเห็นได้ก็ก็เหมือนกับรูปธรรมเช่นจอภาพคีย์บอร์ดเครื่องพิมพ์เมาส์เป็นต้นซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆตามลักษณะการทำงานได้4 หน่วยคือหน่วยรับข้อมูลก็คือ Input Unit หน่วยประมวลผลกลางก็คือ Central Processing ก็คือ Unit ก็คือ CPU แล้วก็หน่วยแสดงผลก็ Output Unit หน่วยเก็บข้อมูลสำรองก็ secondary store storage ไม่รู้ถูกหรือผิดส่วนของซอฟต์แวร์ก็หมายถึงส่วนที่มนุษย์สัมผัสไม่ได้โดยตรงเป็นนามธรรมเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งการเพราะนั้นก็อย่างที่โยมท่านนั้นได้อธิบายเมื่อกี้ก็คือจิตเนี่ยมันคือสภาพของจิตก็มีความรู้แล้วก็รับรู้ในความรู้สึกนึกแล้วก็คิดเพราะนั้นเป็นส่วนของนามธรรมล้วนๆแต่ก็อาศัยร่างกายเนี่ยเป็นตัวแสดงผลเช่นความรู้สึกเอ่อการรับรู้ก็อาศัยทางตากับสิ่งที่เห็นก่อให้เกิดความรู้สึกถ้าชอบก็มีลักษณะทางกายอันหนึ่งถ้าไม่ชอบก็มีลักษณะทางกายอีกอันหนึ่งซึ่งทั้งหมดมันไม่ไม่อาจแสดงออกได้ถ้าไม่มีร่างกายเช่นว่าเกิดปีติพอรับรู้เรื่องอะไรขึ้นมาเกิดปีติก็ปีติเนี่ยเป็นเรื่องของจิตแต่แสดงออกทางกายให้เห็นได้เพราะนั้นเป็นเรื่องของเวทนาส่วนสัญญาคือความจำได้ก็แสดงออกมาที่สมองคิดก็แสดงออกมาที่สมองแต่ว่าตัวจำก็ดีตัวคิดก็ดีเป็นเรื่องของจิตโดยตรงเพราะนั้นสมองกับจิตใจแยกกันอย่างนี้ก็คือสมองเป็นรูปธรรมจิตใจเป็นนามธรรมแล้วก็ส่วน
ที่สำคัญที่เป็นไปอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องของจิต เป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นเลย ซึ่งสมองทำอะไรอื่นไม่ได้ สมองคิดก็ไม่ได้จำก็ไม่ได้ แต่เป็นตัวแสดงออกมาจากจิตคือสมองเป็นแค่รูปธรรม เพราะนั้นจะเห็นว่ารูปธรรมไม่มีความรู้สึก ไม่มีการรับรู้อารมณ์ได้ ผู้รู้สึกและรับรู้อารมณ์ได้ก็คือจิตนั่นเอง เพราะนั้นเราต้องแยกให้ให้ออกอย่างนี้ ว่าคิดก็ดีจำก็ดีไม่ใช่สมอง เพราะสมองเขาเป็นแค่วัตถุเท่านั้นเป็นรูปธรรมเท่านั้น เพราะนั้นในส่วนของรูปก็ก็คือไม่มีความรู้สึก ไม่อาจรับอารมณ์ได้ก็คือถ้าพูดถึงขันธ์ห้าเนี่ยพูดถึงขันธ์ห้าก็คือรูปธรรมเนี่ยเป็นสภาพที่เป็นแค่วัตถุไม่อาจที่จะรู้สึกหรือรับอารมณ์ได้ ส่วนนามก็คือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งวิญญาณก็คือตัวจิตไม่มีเวทนาสัญญาสังขาร สมานร่วมก็คือเจตสิกไม่มาประกอบจิตก็ทำงานไม่ได้ยกตัวอย่างว่าพอเราเห็นปุ๊บเกิดความรู้สึกขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นการที่จิตรับรู้เนี่ยขอรับรู้เฉยๆแต่ที่ว่ารู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ก็อาศัยเจตสิกเข้ามาประกอบทำให้จิตนั้นรู้สึกรู้ในเวทนานั้นนึกก็คือจำก็เป็นเรื่องของสัญญาคิดก็เป็นเรื่องของสังขารเพราะนั้นในส่วนที่พอเห็นรูปทางตาไม่จะตาเห็นรูปทางตาการเห็นนั้นการเห็นการเห็นหรือการรับรู้นั้นเป็นส่วนของจิตแล้วที่แยกออกมาว่าเมื่อเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรจำได้ว่าเป็นอะไรคิดว่าดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของเจตสิกเพราะนั้นในส่วนของจิตและเจตสิกทำงานร่วมกันส่วนของรูปเป็นแค่ตัวเชื่อมพอให้เกิดการรับรู้เท่านั้นก็คืออายตนะภายในภายนอกคือส่วนของรูปตรงนี้คือที่พูดเนี่ยเพราะว่ามีคำถามว่าสมองกับจิตคือเกี่ยวพันกันอย่างไรหรือว่าที่คิดเนี่ยเป็นสมองหรือจิตเออก็อันนี้ก็อาตมาก็พยายามหาข้อมูลว่าทำอย่างไรถึงจะเข้าใจกันได้ส่วนอาตมาเข้าใจไม่ค่อยเผยอันเนี้ยเข้าใจไม่ค่อยเผยในส่วนของสมองกับจิตเพราะว่าสมองก็แค่วัตถุหรือรูปธรรมส่วนจิตนั้นเป็นนามธรรมดังนี้นะเอ่อคุณพจน์มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นไหมหนอไม่องค์ไม่มึนเลยนะอ่าเพราะนั้นเวลาจากนี้ไปถ้าเรื่องสมองกับจิตไม่เป็นที่สงสัยแล้วก็เรื่องของธรรมที่ที่สำคัญจำเป็นท่านใดมีข้อสงสัยตามที่ได้ฟังมาวันนี้ก็หลวงตาได้พูดถึงว่าอ่านิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีทางดำเนินมีอยู่ก็คือมรรคมีอยู่แต่ผู้ดำเนินไม่มี
หรือถ้าพูดให้คลุมก็คือที่พระเจ้าทรงตรัสก็ทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่ การกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีนิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีมรรคมีอยู่แต่ผู้เดินไม่มีนั่นคือที่พระเจ้าทรงตรัสแต่หลวงตาตัดออกมาก็คือนิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีมรรคมีอยู่แต่ผู้เดินหรือผู้เจตนาเดินมรรคไม่มีผู้เดินมรรคมีแค่สภาพของจิตที่ประกอบด้วยมรรคเท่านั้นแต่ไม่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาคือในส่วนนี้นะถ้าบุคคลนั้นเข้าใจทำอย่างตรงแท้ก็จะเห็นเห็นตามความเป็นจริงเลยว่าทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์มีไม่นี่คือเห็นได้ซึ่งทุกข์เนี่ยอย่าไปตีความว่าเป็นแค่เจ็บหัวตัวร้อนปวดฟันไม่สบายตรงนั้นตรงนี้คืออันนี้เป็นทุกข์แต่ว่ายังไม่ใช่ทุกข์ที่เป็นความจริงอันประเสริฐโดยรวบยอดเพราะว่าความทุกข์ที่เป็นความหมายที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ก็คือสภาพทุกอย่างสภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีขึ้นมาเนี่ยก็คือปรากฏขึ้นมาคือไม่มีแล้วก็มีขึ้นมีแล้วก็ไม่คงที่อยู่แล้วก็แตกสลายไปส่วนเกิดความเป็นอย่างนี้เรียกว่าทุกข์เพราะนั้นทุกอย่างที่เป็นอย่างนี้เรียกว่าทุกข์ทั้งสิ้นไม่ใช่เฉพาะเจ็บหัวตัวร้อนปวดฟันปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้อย่างเดียวแม้แต่สภาพของความสบายความสุขหรือความปีติความเอิบอิ่มใจคืออันนี้เป็นลักษณะตรงข้ามกับทุกขเวทนาแต่ก็จัดเป็นทุกขสัตว์ที่หมายถึงว่าทุกนี้มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่เพราะนั้นความจริงคือทุกข์ไม่ได้หมายถึงว่าทุกขเวทนาเท่านั้นแต่หมายถึงทุกอย่างทั้งสิ้นเพราะนั้นในส่วนของทั้งสิ้นที่ว่าเนี่ยก็คือรวมลงในขันธ์ห้าเพราะนั้นความทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์มีไม่ก็คือขันธ์ห้ามีอยู่แต่ผู้เป็นเจ้าของขันธ์ห้าไม่มีคือสรุปอย่างนี้นะสรุปว่าขันธ์ห้าปรากฏอยู่เนี่ยก็ตอนเนี้ยขันธ์ห้าปรากฏก็คือได้ยินเสียงเนี่ยก็คือเป็นปรากฏการณ์ของขันธ์ห้าเพราะนั้นสภาพนี้เรียกว่าทุกข์แต่ว่าผู้ทุกข์หามีไม่ก็คือผู้เป็นเจ้าของการรับรู้หรือเจ้าของที่ว่าการได้ยินเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นความทุกข์ก็มีโดยธรรมชาติแต่ผู้ทุกข์หามีไม่หรือขันธ์ห้าเกิดโดยธรรมชาติแต่ผู้เป็นเจ้าของขันธ์ห้าไม่มีการกระทำมีอยู่ก็คือความเป็นไปของกายวาจาใจก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมีอยู่แต่ผู้ที่ทำไม่มีเพราะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ก็เป็นเพียงกิริยาเท่านั้นซึ่งถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าของกรรมเมื่อเป็นเจ้าของกรรมก็ต้องเสวยกรรมนั้นเป็นผู้เสวยวิบากของกรรมนั้นเพราะนั้นกรรมมีอยู่หรือการกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีเป็นเพียงกิริยาเท่านั้นได้ยินเสียงเนี่ยก็คือ
เป็นเรื่องของความเป็นไปแต่ว่าไม่มีใครเป็นไปด้วยก็เรียกว่าเป็นแค่กิริยาเพราะนั้นได้ยินเสียงก็เป็นกิริยาไม่ได้มีใครเป็นไปด้วยเพราะนั้นการกระทำมีอยู่แต่ผู้เป็นเจ้าของก็ไม่มีอีกเพราะนั้นผู้เป็นผู้กระทำไม่มีเพราะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ก็คือผู้ที่จะรับผลก็ไม่มีก็คือวิบากเพราะนั้นไม่มีตั้งแต่ตอนนี้ก็จะไม่มีข้างหน้าแล้วก็ไม่มีอีกในในในภพชาติต่อไปการกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีนิพพานมีอยู่นิพพานก็คือวิสังขารแต่ผู้นิพพานคือเป็นผู้นิพพานหรือเป็นเจ้าของนิพพานก็ไม่มีมรรคมีอยู่แต่ผู้เดินไม่มีไม่มีใครที่จงใจเดินมรรคเพื่อที่จะถึงที่หมายเพราะฉะนั้นมรรคก็คือการดำเนินการดำเนินก็มีอยู่ก็คืออย่างมรรคจิตเป็นการดำเนินโดยจิตร่วมกับมรรคแต่ไม่มีใครไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในการเป็นไปของการดำเนินอย่างนี้เพราะนั้นเมื่อไม่มีอย่างนี้ก็คือจะถึงที่หมายได้คือถ้าพูดถึงว่ามรรคดำเนินไปสู่เป้าหมายก็คือความพ้นทุกข์เพราะนั้นไม่มีใครเดินแต่ว่าการเป็นไปเนี่ยเป็นไปอยู่แล้วก็วิมุตติคือหลุดพ้นเมื่อผู้เดินไม่มีความหลุดพ้นนั้นก็ไม่มีใครเป็นผู้หลุดพ้นด้วยเพราะนั้นมันเป็นการเรียกว่าถ้าเข้าใจโดยถ่องแท้เนี่ยมันจะไม่มีข้อสงสัยทั้งสิ้นว่าทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่คืออย่างไรการกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีเพราะเหตุใดนิพพานมีอยู่แต่ผู้นิพพานไม่มีแล้วแล้วถ้าอย่างนั้นก็ที่เรามุ่งหวังปรารถนากันก็เหลวหรือว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วก็มักมีอยู่แต่ผู้เดินไม่มีเพราะนั้นถ้าเข้าใจโดยถ่องแท้แล้วเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันทั้งสิ้นก็คือไม่มีตัวตนในความเป็นไปของขันธ์ห้าในการกระทำหรือในอาการใดอาการหนึ่งหรือความเป็นสภาพของสังขารหรือวิมุตติก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถึงวิมุตติการดำเนินมรรคก็เป็นเรื่องของจิตไร้ซึ่งเจตนาไร้ซึ่งความเจตจำนงมุ่งหมายไม่มีความมุ่งหมายคาดหวังไม่มีเจตนาใดๆเพราะนั้นเป็นการเป็นไปโดยความบริสุทธิ์โดยความเป็นไปของธรรมชาติล้วนๆนั่นเองเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่มีความอะไรเรียกว่าอะไรอะไรก็คือห่วงใยหรือข้องติดไม่มีอะไรกับอะไรก็คือไม่มีข้องติดอยู่กับอะไรจะเป็น สิ่งที่สมมุติว่าเป็นญาติก็ดีเป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นสมบัติเป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันก็คือไม่ไปอะไรก็คือบางทีเรียกว่า
อะไรอาวรณ์ก็คือเข้าไปคล้องเข้าไปติดเข้าไปเป็นเจ้าของไม่อะไรกับอะไรก็คือทุกอย่างแม้แต่พระนิพพานเองก็ไม่มีที่จะไปนึกหวังหรือจะเป็นผู้ถึงเพราะว่าตัวตนถูกสลายทิ้งเมื่อเห็นตามความเป็นจริงโดยมรรคนั้นเรียกว่าอารัตตมรรคดำเนินถึงที่สุดก็เกิดอรหัตผลเพราะนั้นถ้าถึงอย่างเนี้ยก็คือมรรคสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มีความเหลือเป็นตัวตนอยู่เลยพระโสดาบันก็มีตัวตนจนถึงพระอนาคามีแต่พระอรหันต์ท่านไม่มีก็คือไม่เป็นไม่เอาไม่เป็นในอะไรก็เรียกว่าที่สุดก็คือยุติทุกอย่างแต่ข้างหน้าก็ยังเป็นไปอยู่ถึงแม้นยุติก็คือที่จิตไม่มีอะไรเหลือแต่ว่าข้างหน้ายังเป็นไปอยู่เพราะนั้นแยกกันโดยเอกเทศข้างหน้าก็คือข้างหน้าส่วนวิมุตติก็วิมุตติไม่ได้ข้องไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นอันเดียวกันอนิพพานก็พ้นจากขันธ์ห้าวิมุตติก็พ้นจากขันธ์ห้านิโรธก็พ้นจากขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นสมมุติเพราะแท้จริงก็คือไม่ได้เป็นอะไรจริงก็คือได้ยินเสียงเนี่ยคือได้ยินเสียงก็สมมุติขึ้นมาว่าอย่างนี้คือเสียงเห็นขึ้นมาก็อย่างนี้เรียกว่าการเห็นเพราะนั้นทุกอย่างเป็นเรื่องของสมมุติถ้าไม่ใส่สมมุติใส่ชื่อให้มันก็เป็นวิมุตติอยู่ตรงนั้นเลยนะวิมุตติอยู่ตรงหน้าถ้าไม่ใส่ชื่อในสมมุติให้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นวิมุตติอยู่เพราะนั้นแม้แต่สมมุติตัวสมมุติเองก็เป็นวิมุตติด้วยในส่วนสมมุติก็เป็นวิมุตติถ้าไม่ยึดหรือไม่คล้องไม่ติดกับชื่อหรือการเรียกขานเพราะนั้นกลายเป็นวิมุตติทันทีเพราะนั้นคำว่าวิมุตติก็คือไม่ติดสมมุติสมมุติก็ใช้แต่ไม่ติดสมมุติเมื่อเป็นเช่นนี้เรียกว่าพ้นสมมุติเป็นผู้หลุดพ้นเพราะพ้นอะไรพ้นสมมุติก็เป็นวิมุตติส่วนการเป็นไปของขันธ์ห้ายังเป็นไปปกติอยากเข้าใจว่าถ้าผู้หลุดพ้นแล้วขันธ์ห้าจะเป็นขันธ์ห้าที่ต่างออกไปที่ต่างก็ก็ไม่ถ้าพูดถึงไม่เหมือนเดิมก็ถูกเหมือนกันเพราะว่าขันธ์ห้านี้จากเป็นอุปทานนขันธ์หรือปัญจุปาทานขันธ์ปัญจุปาทานขันธ์ก็คือขันธ์ห้าที่มีอุปทานก็เป็นปัญจขันธาไม่ใช่ปัญจุปาทานขันธาเป็นปัญจขันธาก็คือขันธ์ห้าล้วนๆแต่ถ้าทั่วไปก็คือมีอุปทานอยู่เรียกว่าปัญจุปาทานขันธาเพราะฉะนั้นจึงทุกข์ได้อยู่สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์เป็นตัวทุกข์แต่ไม่อุปทานในขันธ์ทั้งห้าเป็นขันธ์ห้าล้วนๆปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นไปอยู่เพราะนั้นการเป็นไปของขันธ์ห้าเช่นนี้เรียกว่าเป็นไปโดยธรรมชาติซึ่งไม่มีอุปทานเหลืออยู่เพราะนั้นพระอรหันต์กับคนทั่วไปก็ไม่ได้ต่างกันก็คือมีขันธ์ห้าแต่ที่ต่างกันก็คือ
ปุถุชนคนทั่วไปมีอุปทานพระอรหันต์ท่านไม่มีอุปทานเพราะว่าสิ้นสิ้นอุปทานหรือความเป็นตัวตนไม่เหลือจึงชื่อว่าไม่มีอะไรเข้าไปคล้องเข้าไปติดเข้าไปยึดเข้าไปเกาะเกี่ยวในกันหน้าเป็นอิสระเป็นอิสระโดยท่องแท้ก็ประมาณนี้นะอาตมาก็พูดเพิ่มเติมสาธุหนอสาธุไม่มีครับสาธุครับก็ก็สุดท้ายก็คืนกลับสู่ธรรมชาติก็คือไม่มีอะไรเหลือจริงๆนะคืนกลับสู่ธรรมชาติเพราะว่าก่อนที่ธาตุดินน้ำไฟลมจะจะกลับสู่ธรรมชาติน่ะไม่มีการยึดแล้วก็คือไม่คล้องกับธาตุทั้งสี่หรือหรือธาตุทั้งห้าส่วนจิตที่ที่มีการคล้องการติดก็เป็นแค่อาการหาตัวจิตแท้ๆไม่เจอผู้ที่หาจิตไม่เจอนั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้ถึงที่สุดคือถ้ามันยังมีจิตอยู่อ่ะมันก็ต้องเป็นไปตามอำนาจอวิชชาตมานได้อยู่ค่ะมีจะถามอย่างหนึ่งค่ะคือก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องจัดการชีวิตของเราก่อนหรือเปล่าคะอย่างเช่นพินัยกรรมเรารู้ว่าเราจะต้องตายในไม่กี่ปีเนี่ยเราต้องควรจะทำพินัยกรรมเรื่องชีวิต living will หรือว่าพินัยกรรมสมบัติพัสถานที่เรามีอยู่เนี่ยเพื่อให้เราหมดจากความอาลัยทิ้งไปให้หมดก่อนที่จะเดินได้ไหมคะถือว่าเป็นการทำหน้าที่ไหมคะ ก็ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีหนอจริงๆอ่ะถ้าถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องเป็นไปอยู่อะแค่ไหนเพราะจริงๆที่เหลือมันเป็นส่วนเกินมันเป็นของเหลือเฟือเพราะนั้นผู้ที่เข้าใจธรรมชาติจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายชีวิตของเขาง่ายๆคือหลายท่านที่ได้ยินเนี่ยพอเข้าใจธรรมชาติแล้วเขาบอกว่าชีวิตมันง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรลำบากคือต่างกับเมื่อก่อนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้นแต่ว่าพอเข้าใจธรรมชาติโดยท่องแท้แล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่อย่างไรก็สบายคือมีมากก็ก็ไม่ได้ไปคล้องไปติดอะไรมีน้อยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคือเรียกว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายเป็นชีวิตที่เป็นอยู่สบาย
ส่วนว่าจะไปจัดการมรดกอย่างไรอันนั้นก็คือถ้าถึงทำแล้วมันค่อยจัดการทีหลังก็ได้นะเอาให้ถึงทำก่อน คือตอนนี้นะโยมเนี่ยมีความรู้สึกนี้มาตั้ง20ปีแล้วค่ะตอนที่โยม อืม retire นะคะตอนที่เลิกทำงานเนี่ยก็เพราะว่าคิดดูแล้วเพราะโยมก็เป็น accounting ของตัวเองอะค่ะดูการอืมเป็นอยู่การจัดการบริหารทั้งเรื่องการเงินทั้งหลายเนี่ยโยมก็รู้ว่าโยมอยู่ได้จนถึงตายอย่างอืมสบายๆไม่ฟุ่มเฟือยแล้วปัจจุบันนี้ก็สาไม่ฟุ่มธุเฟือยก็ทำงานอืมแล้วก็ทำบุญอย่างเดียวอะค่ะ คราวนี้เนี่ยมันก็ยังมีเงินเหลืออยู่เนี่ยโยมก็อยากจะจัดการเรื่องเงินเนี่ยให้มันเสร็จเพราะตอนนี้มันวุ่นวายใจมากค่ะอืมก็เลยอืมถามพระอาจารย์เนี่ยค่ะพอฟังเรื่องอานาและโยแล้วมันจริงๆเลยค่ะมันมีมากมันก็เป็นทุกข์มากก็เลยอยากจะจัดการให้เสร็จก็ก็ก็ทำได้นะเพราะว่าเวลาของเราอ่ะไม่รู้เหลือเท่าไหร่แต่ที่ผ่านมานี่เรารู้ว่าใช้มาเท่าไหร่แล้วนะกี่ปีแต่เวลาที่เหลือนี่ไม่รู้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าเวลากับความเป็นไปเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทก็ฉกฉวยโอกาสได้ณตอนนี้ณตอนค่ะนี้คือถ้าเรามุ่งหวังว่าจะจัดการบางทีมันยุ่งแต่ว่าเราวางคือคืออาตมาไปปฏิบัติที่เขาใหญ่อาจารย์เจ้าคุณบอกว่าถ้าเรามีปัจจัยอยู่มันมันทำให้จิตมันคล่องได้เพราะนั้นสละปัจจัยคือตอนที่ไปปฏิบัติ7 เดือนเนี่ยอาจารย์เจ้าคุณให้แนวว่าถ้าเรามีปัจจัยติดตัวมานะให้สละคือการสละตรงเนี้ยมันมีได้2 อย่างหนึ่งสละก็คือบริจาคให้เกลี้ยงเลยแต่ว่าวันกลับเราต้องคิดด้วยนะว่าตอนเดินทางกลับที่พักเนี่ยเราจะเอาอะไรเดินทางเป็นอย่างไรคืออันนี้เราก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะหลุดพ้นในตอนนั้นเพราะนั้นเราก็อาจจะมีการวางแผน2คือสละตรงนี้ก็คือปัจจัยที่ติดมาเนี่ยก็คือสมมติว่าเราปาย่ามก็ดีปากระเป๋าก็ตามก็คือสละก็คือทิ้งไว้ตรงนั้นเลยคือคือไม่ไปนึกถึงอีกไม่ไปคิดอีกเรียกว่าสละปัจจัยเพราะนั้นการสละตรงนี้ก็คือไม่ไปคล้องไม่ไปติดไม่ไปคิดถึงว่าเรามีปัจจัยอยู่1,000ไว้เพื่อเดินทางกลับก็ไม่ไปคิดนะค่อยคิดอีกทีตอนโน้นน่ะตอนออกกรรมฐานคืออันนี้ถ้าในแนวประมาณนี้นะเพราะนั้นถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คล้องเออนึกจะซื้ออย่างนั้นในขณะที่ปฏิบัตินั่นแหละนึกจะกินอย่างนี้สมมติญาติโยมก็เหมือนกันมีเงินก็อยากจะทำบุญเอออยากจะเลี้ยงเพลอยากจะเลี้ยงพระเลี้ยงโยคีอยากจะซื้อนั่นซื้อนี่ตกลงวุ่นวายมากเลยอาตมาไปพม่าเห็นพระท่านไม่มีร่มกลางร้อนอาตมาปัจจัยอยู่ไม่ได้แล้วไปเบิกที่เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยช่วยซื้อคือไม่ได้เก็บแต่ว่าก็ยังไปคล้องไปติดก็เหมือนกับมีปัจจัยอยู่อะก็คือมันมีอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่อื่นนะ
โยมช่วยจัดการซื้อร่มให้หน่อยสักกี่คันสัก4-5 คันสัก10 คันจะทำบุญสยาดอรู้สยาดอบอกว่าทานศีลภาวนาอันใดสูงกว่าเกิดท่านก็พูดในคิดนะ แล้วเราก็ทำท่าจะหัวหมอนะแต่ว่าไม่ได้เสียงท่านก็เสียงในใจมันก็เป็นไปด้วยกันแหละท่านสยาดอถ้าไม่มีทานเนี่ยไม่มีทานภาวนามันก็คนภาวนาถ้าไม่มีทานหล่อเลี้ยงเนี่ยแล้วมันก็ขัดสนที่หนออาหารก็ไม่บริบูรณ์เพราะว่าทานไม่พร้อมมันต้องไปด้วยกันสรุปว่าทานศีลภาวนาต้องไปด้วยกันแต่สยดท่านต้องการบอกว่าถ้าเราไปยุ่งอยู่กับทานเนี่ยมันไม่อาจที่จะ ทำให้การภาวนานั้นน่ะมันเต็มที่หรือเดินเครื่องได้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเพราะจิตมันไปยุ่งอยู่อ่าพอทำท่าสงบหน่อยก็มันก็คิดว่าเออน่าจะเลี้ยงโยคีสักวันหนึ่งวันเกิดของเราเนี่ยทำบุญตั้งหน่อยจริงๆถ้าสมมติว่าไม่ไปคิดจิตที่ว่าภาวนามาเดินเครื่องอย่างดีเนี่ยมันก็มีความเรียกว่าเกลี้ยงเกลามากขึ้นทุกวันซึ่งถ้าภาวนาต่อเนื่องกันเนี่ยจะเห็นคืออันนี้ไม่รู้ท่านใดเห็นในส่วนนี้บ้างหรือเปล่าเคยภาวนาต่อเนื่องแล้วมันเห็นว่าจิตนี้มันเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือแต่ก็ไม่ได้เห็นนะว่ามันยังมีจิตนี้มันเกลี้ยงเลยเปรียบเหมือนกับพื้นนะเราขัดบ้างกวาดบ้างขัดบ้างสะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็มีใบไม้ร่วงลงมาใบไม้เนี่ยมันเพิ่งเกิดแต่แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่มีใบไม้ก็คือมันสะอาดอยู่มันเกลี้ยงอยู่ไอ้นี้คือเห็นแล้วก็เปรียบเทียบให้ให้ให้ฟังคือให้ท่านอาจารย์หรือวิปัสสนาจารย์ฟังว่าคือภาวนาไปถึงจุดหนึ่งเห็นว่ามันเกลี้ยงเลยแล้วก็มีความคิดโผล่ขึ้นมาความคิดก็เกิดแล้วก็หายไปก็เหมือนกับใบไม้มันร่วงลงมาบนพื้นว่างๆเนี่ยแล้วก็ถูกปัดกวาดอีกมันก็หายไปเพราะนั้นมันเห็นอย่างนี้เพราะนั้นจิตเมื่อถึงความเกลี้ยงเกลาอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องราวประดังเข้ามาบางทีไม่ใช่แค่ใบไม้หนึ่งใบมันประดังเข้ามาเหมือนพายุเข้าเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่วตัวหมดผลสุดท้ายทำท่าจะสงบก็พุ่งกันอีกเออคืออันนี้เห็นได้ว่าถ้าไปคล้องไปติดไปอะไรหลายอย่างมันก็แทนที่ว่ามันจะสงบมันก็สงบไม่ลงมันปลงไม่ได้ปล่อยวางไม่ถูกผลสุดท้ายมันก็คาลากาซังไม่รู้กี่ปีกี่วันกี่เดือนก็เอาอีกพอออกกรรมฐานก็เหมือนเดิมผลสุดท้ายก็เหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมก็คือมาอยู่กับวัดอยู่กับทั่วไปก็จิตก็มันไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันแค่ระหับไว้ชั่วคราวเหมือนกับหินทับหญ้าหรือเรียกว่าหลุดพ้นก็เป็นเพียงตทังคะตทังคะวิคัมปนะก็คือตทังคะวิมุตติเอ่อตทังคะวิมุตติ วิคัมปนะวิมุตติยังไม่มียังไม่ได้เรียกว่าสมุจเฉทะวิมุตติมันก็เลยกระเพื่อมได้อยู่เรียกว่าเป็นการหลุดพ้นไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นกุปตัมโมเป็นธรรมที่กำเริบได้อยู่
แต่เมื่อไหร่ถึงธรรมที่เรียกว่าอากุปตัมโมเป็นธรรมที่ไม่กำเริบก็คือหลุดพ้นก็เป็นอกุปตัมโมเป็นวิมุตติที่หรือเป็นธรรมที่ไม่กำเริบได้อีกเมื่อเป็นเช่นนี้เรียกว่านอนใจได้วางใจได้โดยไม่ไม่ต้องไปอะไรอีกเรียกว่าอนาลโยตามที่คุณหมอมิลินพูดเมื่อกี้ก็คือถึงที่สุดก็คือไม่มีความอาลัยขีนาลโยเป็นผู้สิ้นความอาลัยได้เพราะนั้นถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็มันก็เรียกว่ากำเริบได้อีกอ่าตรงนี้พูดถึงทรัพย์นะพูดถึงปัจจัยเกิดคนทั่วไปอาจจะมีมากแต่อาตมาก็ก็ติดตัวไปไม่มากแต่ว่าทำอย่างไรไม่ให้กังวลคือนี้วิธีที่อาจารย์ท่านให้เพราะว่าถ้าไปคล้องก็คือศีลก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนกันคือไม่บริสุทธิ์เพราะว่าปัจจัยนั้นมาอยู่ในจิตไม่ใช่อยู่ในย่ามอย่างเดียวนะไม่ใช่อยู่ที่ฝากเขาไว้อย่างเดียวนะมาอยู่ในจิตมันก็เลยเรียกว่าเมื่อศีลไม่บริสุทธิ์จิตก็จะเรียกว่าเป็นจิตวิสุทธิไม่ได้เมื่อศีลวิสุทธิไม่มีจิตวิสุทธิก็ไม่มาแล้วก็ทิฏฐิวิสุทธิก็ไม่เกิดเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันเช่นนั้นอาตมาอาจจะพูดยาวไปแต่ว่าถ้าเราจัดการก็ได้ไม่ใช่เป็นปัญหาจัดการให้เรียบร้อยแต่ว่าถ้ายังไม่จัดการเอาตรงหน้าเลยเอาตรงหน้าเลยก็คือเรามีอะไรจริงไหมตอนนี้คือถ้าไม่นึกมันก็ไม่มีเลยเพราะนั้นจัดการแบบฆ่าศึกมันยังไม่ทันรู้ตัวจัดการจัดการให้เป็นอิสระเลยถ้าจัดการได้ให้เป็นอิสระฆ่าศึกมาทีหลังฆ่าศึกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าฆ่าศึกทำได้เพราะว่ามีตัวตนคือถ้ามีตัวตนเนี่ยฆ่าศึกก็เล่นงานได้แต่ทำอย่างไรไม่ให้มีตัวตนก็คือจะเรียกว่าละตัวตนหรือกำจัดตัวตนก็ไม่ใช่ก็คือเดินเครื่องให้ถึงที่สุดก็คือวิชาบริบูรณ์เมื่อวิชาบริบูรณ์วิมุตติก็บริบูรณ์เพราะนั้นข้าศึกเล่นนานใครได้อีกก็ไม่ได้อีกไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าข้าศึกหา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 ผู้สู้รบไม่ได้เพราะนั้นกิเลสมีก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเพราะนั้นข้าศึกมีแต่ไม่มีตัวตนที่ไปรับเอากิเลสนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้พ้นจากข้าศึกหรือไกลจากข้าศึกโดยเด็ดขาดนั่นเองค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์คือตอนฝรั่งอย่างพวกเราเนี่ยไม่ใช่ผมพูดถึงโยมนะคะคือถ้าเราไม่จัดการอะไรก่อนเนี่ยไม่มันก็จะทำให้จิตมันก็จะไม่สงบอยู่งั้นน่ะมันก็จะมีฟุ้งขึ้นมาอยู่เรื่อยคิดขึ้นมาอยู่เรื่อยแต่ว่าที่พระอาจารย์พูดว่าสามารถจะจัดการได้หลังจากที่เราว่างจากตัวตนแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอคะได้ทำไมเป็นไปไม่ได้คือมันจัดการโดยมีสติปัญญามันไม่ใช่จัดการด้วยกิเลสตัณหาโอเคค่ะสาธุค่ะก็ญาติธรรมหลายท่านในห้องนี้ก็ดีห้องไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรก็ดีที่เขาเขาเข้าใจแล้วเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ยุ่งยากนะแต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่าไม่มีมากมายจนจนลำบากใจเพราะนั้นเขาก็พออยู่พอกินเขาก็อาจจะไม่ต้องจัดการอะไรเออ
อันนี้ก็อาจจะต่างกัน ส่วนพระก็อย่างที่รู้ก็คือทรัพย์สมบัติแท้ๆก็ไม่ได้มี อย่างโทรศัพท์ที่ใช้นี่เขาก็บริจาคให้คอมพิวเตอร์ที่ใช้โยมก็ซื้อให้เพราะนั้นจริงๆจะมีอะไรเป็นของตนจริงๆมันไม่มี เพราะนั้นมันจึงไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องลำบากคือถ้าหายไปหรือมรณะไปก็ไม่ได้คล้องไม่ได้ติด เพราะอะไร เพราะไม่ได้มีเป็นของตนจริงๆ ค่ะสาธุค่ะแต่ว่าถ้าจะจัดการเนี่ยที่ศูนย์ก็รับได้นะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ยังรับได้นะค่ะขอพระอาจารย์ช่วยบอกมาด้วยว่าตอนนี้พระอาจารย์ขาดอะไรอยู่ค่ะสาธุตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะเดี๋ยวนึกออกค่อยบอกค่ะคือไอ้นี้แต่มาพูดตามหลักความเป็นจริงนะอาจารย์คนสิงห์ก็น่าจะมีมีคำแนะนำว่าในส่วนของทรัพย์สมบัติอะไรทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาทำให้จิตฟุ้งซ่านนะที่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันเพราะว่าไม่เข้าใจความเป็นจริงต่างหากคืออันนี้ไม่ได้ว่าที่ฟุ้งซ่านเพราะทรัพย์สมบัตินะแต่ฟุ้งซ่านเพราะว่ามันมันไม่เข้าใจตามความเป็นจริงอาจารย์คนสิงห์มีข้อคิดเห็นอย่างไรตรงเนี้ยว่าที่อาตมาพูดบางทีก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมดก็ถูกอะครับถ้าเรามีโอกาสอาจทำเพื่อประโยชน์ต่อพุทธศาสนานะครับก็ให้กระทำใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อะครับตรงนี้ถ้าเข้าถึงจริงๆแล้วตรงนี้ทุกอย่างจะเป็นสมมุติทั้งหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยอะครับจะทำเพื่ออะไรมันไม่มีอะไรที่จะเพื่ออะไรอีกครับก็ทำเพื่อก็สังขารมันหิวอยู่ก็กินอยู่หลับนอนอยู่ต้องชำระล้างอยู่ครับทำเป็นไปเพื่อสังขารที่มันครองร่างอยู่เท่านั้นนะครับถ้าทำไปฝ่ายกุศลนี่มันก็ดีครับจัดการทั้งหมดที่ถูกต้องแล้วก็ลูกหลานเราพี่น้องเราจะไม่มีการที่ว่ามาแย้งกันภายหลังได้ครับสาธุครับเพราะเป็นการตัดสินใจของเราอะครับสาธุครับสาธุหนอสาธุหนอสาธุ ขอบพระคุณค่ะก็โยมก็ตั้งใจไว้จะบริจาคให้หมดทำเป็นเขาเรียกอะไร foundation นะคะของตัวเองเพื่อที่จะสำหรับ Buddhism อย่างเดียวสาธุค่ะสาธุสาธุสาธุอาตมาไม่มีอย่างอื่นแล้วหนอสาธุคุณพจน์พี่มีติดค้างอะไรอยู่จิตแบบมันยังเป็นข้องใจอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สบายใจก็แนะนำทำไปเลยค่ะแต่ไม่ใช่หมดทั้งตัวนะพี่นะเราต้องแบ่งไว้สำหรับตัวเองเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอ่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องมีคนดูแลมีอะไรดูแลเนาะอ่าจะเล่าเรื่องคนคนหนึ่งให้ฟังนะอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะคะพระอาจารย์ขออนุญาตนะคะเพราะพี่เล็กก็วันนั้นพี่เล็กก็อยู่ด้วยพี่เล็กมณีวัฒน์ก็อยู่ด้วยคือเขาก็ไม่ได้บริจาคให้ก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกเนาะเดี๋ยวขอปิดไมค์ดีกว่า
ขอบคุณจ้ะเพราะพี่ก็คิดอย่างเงี้ยทุกครั้งที่บินไปเมืองไทยเนี่ยพี่ก็นึกว่าเดี๋ยวก็จะตายแล้วเรายังไม่ได้ทำพินัยกรรมเลยมันก็เลยอยากจะทำให้มันเสร็จให้มันรู้เรื่องไปเลยอืมแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงอะไรหรือกังวลอะไรอีกทั้งที่เมือง